ครับส่วนเรื่องข่าวชาวใต้ช่วงจับกระแสใต้นะครับวันนี้เรามาพูดคุยมาที่เราเกริ่นไว้ครับภาวะซึมเศร้านะสัญญาณเตือนข้อระวังและการป้องกันการรักษาการดูแลเชิงบวกเป็นผันเพื่อนนะครับวันนี้ได้รับเกียรติอย่างยิ่งนะครับจากทางด้านนายแพทย์ทิติพันธ์ธานีรัตน์ครับผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่วนสารานลมสุราษฎร์ธานีครับสวัสดีครับคุณหมอครับสวัสดี ส ครั วั บ สดีค่ะ ส่วนเรื่องข่าวชาวใต้นะครับก่อนอื่นมาทำความรู้จักนิดนึงว่าโรคซึมเศร้าหรือภาวะซึมเศร้าที่เราพูดกันทุกวันนี้ครับสาเหตุมันเกิดขึ้นจากอะไรครับคุณหมอครับอันดับแรกคงต้องทำความเข้าใจก่อนนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยซึมเศร้าเนี่ยเป็นอารมณ์ตามธรรมชาติอย่างหนึ่ง อารมณ์ตามธรรมชาติความเศร้าไม่ได้เป็นโรคใช่ไหมครับความเศร้าเป็นอารมณ์ตามธรรมชาติทุกคนในการใช้ชีวิตปกติต้องมีอารมณ์เศร้าเป็นปกติ เหมือนเรามีความสุข มีความสุขมีความเศร้ามีความโกรธ อ่า ไม่ได้แปลว่าคนที่โกรธทุกคนจะเป็นคนที่ผิดปกติหรือเป็นโรค ครับ ถูกไหมฮะแต่เราจะจัดการความโกรธของเรายังไงให้อยู่ในรูปแบบที่เหมาะสม คนเศร้าก็เหมือนกันคนเศร้าก็เหมือนกันครับเรามีอารมณ์เศร้าอารมณ์เสียใจเป็นพื้นฐานของอารมณ์ปกติอยู่แล้ว ประเด็นก็คือว่าเราจะดูแลจิตใจของเราอย่างไรให้มีภูมิคุ้มกันทางจิตใจมากพอที่จะไม่ปล่อยให้อารมณ์เศร้านั้นเนี่ยมันล้ำเส้นไปจนถึงจุดที่เป็นภาวะซึมเศร้าหรือเป็นโรคได้ แสดงว่าคนที่เป็นซึมเศร้าคือเขาก็มีเริ่มจากอารมณ์เศร้าปกตินี่แหละ เริ่มจากอารมณ์เศร้าปกติครับแต่มันควบคุมไม่ได้อย่างนี้เหรอคะคุณหมออย่างนี้ครับคืออารมณ์เศร้าเนี่ยเกิดขึ้นโดยปกติอยู่แล้วแต่ทุกครั้งที่เรามีอารมณ์ที่ขุ่นมัวเป็นทุกข์ใจเสียใจหรืออารมณ์เศร้าก็ตามเนี่ยมันจะมีวิธีการจัดการเราอาจจะจัดการตัวเองโดยวิธีการหากิจกรรมผ่อนคลายมากขึ้นได้มีโอกาสพักผ่อนออกกำลังกายมีกิจกรรมสันทนาการตามรูปแบบที่เราชอบแล้วมันก็จะดีขึ้นนะครับแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เป็นสัญญาณว่าอารมณ์เศร้านั้นเนี่ยเริ่มมีความเข้มข้นมากเริ่มรู้สึกว่ามันรบกวนชีวิตประจำวันมากอันนั้นเป็นสัญญาณแรกเลยที่บ่งบอกว่าอารมณ์เศร้านั้นอาจจะไม่ใช่ความเศร้าเพียงปกติเท่านั้นแล้วถ้างั้นเดี๋ยวให้คุณหมอช่วยเล่าเพิ่มเติมอีกนิดนึงค่ะว่าลักษณะอาการแบบไหนที่เราจะพอสังเกตได้ว่าเฮ้ยเราเริ่มที่จะมีอาการซึมเศร้าและเผื่อทีว่าตัวเราเองสังเกตหรือคนรอบข้างเราสังเกตได้ค่ะคุณหมอครับอันดับแรกเลยนะครับความเศร้าจริงๆมันจะเป็นอารมณ์เพราะฉะนั้นเรื่องของอารมณ์เนี่ยมันจะอยู่แบบฉาบฉวยมาแล้วก็ไปเช่นตอนนี้เศร้าอยู่แต่ถ้าเกิดว่าเราเจอคนอื่นเขาเข้ามาพูดคุยอะไรกับเราเนี่ยเราอาจจะดึงความสนใจไปที่ส่วนอื่นอารมณ์เศร้าเรามันก็จะผ่อนคลายลงหรืออะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นสัญญาณอย่างแรกเลยก็คืออารมณ์เศร้าอย่างไรที่จะเข้าข่ายว่าเป็นโรคซึมเศร้าก็คือว่ามันมีความคงอยู่ค่อนข้างนานไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นอะไรจะเปลี่ยนแปลงในชีวิตเราไปมีใครเข้ามาพูดคุยมาอะไรเงี้ยก็ยังเศร้าอยู่มันยังมีความเศร้าเป็นพื้นฐานค่อนข้างนานในทางการแพทย์เรามองว่าถ้าอาการเศร้ามันเข้มข้นแล้วก็เป็นอยู่ติดต่อกันนานเป็นสัปดาห์ถึง2 สัปดาห์เนี่ยเข้าข่ายแล้วว่าตรงนั้นจะเรียกเป็นภาวะซึมเศร้าแล้วส่วนใหญ่พอความเข้มข้นมันเกิดขึ้นนะครับมันจะมีกลุ่มอาการอื่นๆตามมาด้วยเช่นอันดับแรกเลยคือความเศร้ามันจะไม่ได้มาแค่อารมณ์อย่างเดียวละความคิดจะเริ่มเป็นความคิดที่เป็นลบมากขึ้นทั้งลบต่อตัวเองลบต่อสิ่งแวดล้อมแล้วก็ลบต่ออนาคตนะครับก็จะรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยมีคุณค่าน้อยลงไม่เก่งพอไม่ดีพอหรือเปล่าการตัดสินใจก็จะบกพร่องไปจากวิธีคิดอย่างนี้นะครับลบต่อคนรอบข้างเราอาจจะมองคนรอบข้างอาจจะช่วยอะไรเรามากไม่ได้เราอาจจะมองถึงเห็นถึงความไม่เป็นมิตรของคนรอบข้างได้มากขึ้นลบต่ออนาคตจะดูเรื่องของความหวังที่มันริบหรี่ลงความหวังที่เคยสดใสมันก็จะหายไปนะครับความคิดเปลี่ยนครับพฤติกรรมเปลี่ยนความสงบในใจเปลี่ยนพฤติกรรมเปลี่ยนเช่นอะไรบ้างกินได้น้อยลงหรือบางคนกินมากขึ้นยิ่งเศร้ายิ่งกินเป็นได้ทั้งสองอย่างเป็นได้ทั้งสองอย่างนอนได้น้อยลงหรือนอนได้มากขึ้นในบางคนก็คือไม่รู้จะทำอะไรก็เลยนอนนะครับเหมือนกับช่วงที่แบตเตอรี่ของเรามันอ่อนกำลังลงนะครับเรื่องของกิจวัตรประจำวันก็จะช้าลงพูดช้าลงคิดได้ช้าลงสมาธิความจำไม่ดีความรู้สึกสงบในใจไม่มีรู้สึกกระสับกระส่ายหรืองุ่นง่านหงุดหงิดอยู่ตลอดเวลานะฮะวิธีคิดวิธีตัดสินใจบกพร่องไปหรือว่าถ้าเกิดอาการเข้มข้นมากจนถึงจุดหนึ่งก็จะเริ่มมีความคิดเกี่ยวกับความตายโผล่ขึ้นมาครับอันนี้น่ากลัวแล้วอันนี้น่าเป็นห่วงครับทีนี้มาถึงขั้นตอนการบำบัดรักษากันบ้างคุณหมอครับการบำบัดรักษาจะเกิดขึ้นได้ดีก็ต่อเมื่อมีการวางแผนการรักษาจะเกิดขึ้นได้ดีก็ต่อเมื่อ
รู้ตัวแล้ว รู้ นำ ตัว ตนเองไปสู่การวินิจฉัย อ๋อ คือพาตัวเองไปเจอหมอบ าง ให้ คน เร็ว ไม่ ที่ รู้ สุ ว่า ด เศร้านี่สำคัญเลย ครับ ใช่ครับผม ค่ะ เพราะฉะนั้นอาการที่มีทั้งหมดเนี่ยครับมันจะมีสัญญาณเตือนต่างๆนะครับก็คือจริงๆแล้วเนี่ยบางครั้งเนี่ยสัญญาณเตือนที่ชัดเจนนะครับอาจจะสามารถสะท้อนความชัดเจนของสัญญาณเตือนนั้นได้แบบทดสอบที่มีอยู่ทางออนไลน์อยู่แล้ว เรียกว่าแบบทดสอบ 9Q บางคนอาจจะเคยทำทาง เค อย อนไล ทำ น์ อยู่ แล้ แล้ว ว ครับผม ค่ะ ถ้าท่านประเมิน 9Q แล้วท่านได้ผลที่มี มีความกังวลใจกับผลนั้น ให้ท่านรีบเข้าสู่ระบบการดูแลครับพบแพทย์ทั่วไปก่อนก็ได้ครับ หรือว่า ค่ะ พบระบบสาธารณสุขที่อยู่ใกล้บ้านท่านเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีครับ ค่ะ แล้วก็จะไปขั้นตอนการรักษาตามลำดับแล้วแต่อาการของแต่ละคน ใช่ครับผม โรคซึมเศร้ามี ค่ะ ทั้งหมด 3 ระดับครับ ระดับเล็กน้อย ระดับปานกลางและระดับรุนแรงครับ ค่ะ ก่อนที่จะไปสู่โรคซึมเศร้า มันจะมีภาวะซึมเศร้าอยู่ อ๋อเป็นภาวะซึมเศร้า ภาวะ ก่อน ซึ่งยังไม่ถึงขั้นเป็นโรค เป็นโรค ครับผม อืมแต่เมื่อกี้คุยกับคุณหมอมีประเด็นที่น่าสนใจว่า ตอนนี้ภาคใต้ของเราเนี่ยบุคคลที่เป็นโรคซึมเศร้าที่มีจำนวนเพิ่มมากขึ้นกลายเป็นกลุ่มนักศึกษา ใช่ครับ อย่างนี้ครับก็คือก่อนหน้านี้เนี่ย ค่ะ โดยสถิติทั่วๆไปอะครับโรคซึมเศร้าเนี่ยเราจะพบมากในกลุ่มอายุที่เป็นผู้ใหญ่ตอนต้น เหมื เป็ อน น วัย ต้นไป ทำงานอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ ใช่ไหม พบสูงขึ้นเล็กน้อยในกลุ่มวัยสูงอายุครับ ค่ะ แต่เทรนด์ของโลกสมัยใหม่มาเนี่ยมันจะมาพร้อมปัจจัยเสี่ยงทั้ง 4 อย่างครับ ค่ะ หนึ่งคือตอนนี้งานวิจัยออกมาแล้วว่าปัจจัยเสี่ยง 4 อย่างที่กระตุ้นให้คนไทยมีโอกาสเป็นโรคซึมเศร้ามากขึ้นนะครับหนึ่งความเครียดทางด้านเศรษฐกิจครับ ค่ะ สองคือเรื่องของปัญหาสัมพันธภาพ รวมถึงเรื่องของในครอบครัวด้วย รวมถึงเรื่องของเพื่อนด้วยนะครับสามคือความโดดเดี่ยวครับแล้วก็สี่คือการใช้สื่อออนไลน์ที่มากจนเกินไปนะครับเพราะฉะนั้น 4 ปัจจัยนี้ย้อนกลับมาทำให้ตัวเลขของสถิติของกลุ่มที่ได้รับผลกระทบทางอารมณ์ด้านลบ และทำให้เกิดภาวะซึมเศร้าเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงไป กลายเป็นว่ากลุ่มวัยที่พบภาวะซึมเศร้าและโรคซึมเศร้าสูงขึ้นเรื่อยๆกลายเป็นกลุ่มนักเรียนนักศึกษาแล้วก็เยาวชนครับ มันดูย้อนแย้งเหมือนกันนะทั้งที่ความจริงในวัยนั้นเป็นวัยที่สดใสแล้วก็คนที่จะมีความสุข แต่เหมือนที่คุณหมอบอกว่าด้วยโซเชียลอะไรต่างๆ ด้วยก็มีผลเช่นเดียวกัน ปัจจัยหนึ่งที่สำคัญก็คือเรื่องของพัฒนาการทางอารมณ์ที่อาจจะยังไม่เข้มพอ ไม่แข็งแรงพอที่จะทำให้เราสามารถที่จะรับมือกับสถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็ว หรือสถานการณ์กดดันบางอย่าง ค่ะ ที่รู้สึกมากเกินไปได้ทำให้เกิดความเปราะบางมากขึ้นในวัยนี้ครับ ผู้ป่วยมีโอกาสหายขาดไหมครับ หายขาดครับ หายขาดแน่นอน โรคซึมเศร้าเป็นโรคที่รักษาแล้วหาย ค่ะ ขาดครับ อืม ครับโดยหลักวิชาการนะครับโรคซึมเศร้าจริงๆ ถ้าไม่รักษาจะคงอยู่กับเราประมาณ 13 เดือน แต่ 13 เดือนนั้นเนี่ยคุณภาพชีวิตมันจะดรอปมันจะแย่ลงไปมาก จนถึงสิ่งที่เรากลัวและเป็นห่วงที่สุดก็คือว่า 13 เดือนนั้นเนี่ยโอกาสที่จะไปถึงจุดที่คิดถึงเรื่องความตาย แล้วทำให้เกิดการทำร้ายตนเองสำเร็จเนี่ยสูงมาก เพราะฉะนั้นเราจะไม่ปล่อยให้หายเองใน 13 เดือนนะครับเพราะฉะนั้นถ้าจะใช้ยาในการรักษานะครับซึ่งยาสมัยนี้เนี่ยนวัตกรรมยามันไปได้ไกลมาก แล้วทุกท่านต้องทำความเข้าใจก่อนนะครับว่าโรคซึมเศร้าก็เหมือนกับโรคทั่วๆไปในเรื่องของร่างกายเหมือนท่านเป็นหวัด ท่านไม่จำเป็นต้องทนกับอาการที่ไม่สบาย แล้วก็ต้องมาเบียดเบียนตัวเองกับความไม่สบายนั้น ทุกข์โดยเปล่าประโยชน์ ซึ่งจริงๆ ยาตัวนั้นเนี่ยสามารถช่วยให้ทุกอย่างมันดีขึ้นได้ ค่ะ หลังรับประทานยาไป 2-4 สัปดาห์ทุกอย่างดีขึ้นมากครับ แล้วก็เราต้อง cover ก็คือต้องทานยาจนคล่อมระยะเวลาของธรรมชาติของโรค ก็อย่างน้อยที่ประมาณ 9-12 เดือนแล้วก็หยุดยาได้ครับ หาหมอดีกว่าเพราะว่า 13 เดือนจะเกิดอะไรขึ้นบ้างไม่รู้เลย อันนี้คือเรื่องของยาอย่างเดียวเนาะ ค่ะ เรื่องของจิตใจทางสังคมก็บุคคลรอบข้าง ก็มีส่วนสำคัญ ก็มีส่วน ด้วย สำคัญนะครับ ครับ ครอบครัวบุคคลรอบข้าง แต่มันเดี๋ยวนี้เขามีคำพูดอีกคำหนึงนะนอกจากระหว่างภาวะซึมเศร้ากับไบโพล่าเนี่ยครับแพนิคอะไรเนี่ย เหมือนคุณหมอบอกว่าซึมเศร้านานเกินไม่ดี เราก็พยายามเศร้าสนุกเศร้าสนุก ไบโพล่า ครับ แพ ผม นิค ค่ะ คืออย่างนี้ครับทั้งหมดที่พูดมาทั้ง 3 คำนะครับ ค่ะ โรคซึมเศร้า โรคไบโพล่า bipolar หรืออารมณ์สองขั้วแล้วก็โรค panic Panic disorder ค่ะ ก็คือโรคแพนิคนะครับ ค่ะ ทั้ง 3 โรคเนี่ย2 โรคแรกอยู่ในกลุ่มเดียวกัน คือกลุ่มความผิดปกติทางอารมณ์ โรคที่ 3 เป็นความผิดปกติทางเรื่องของสารเคมีที่ทำให้เกิดอาการทางกายที่อยู่ในกลุ่มของความวิตกกังวล แพนิคนี่เหรอคะ แพนิคครับผมเพราะฉะนั้นอย่างไรก็ตามทั้ง 3 โรคเนี้ยสามารถรักษาหายได้นะครับเพียงแต่ว่าธรรมชาติของการแสดงอาการของ 3 โรคนี้เนี่ยอาจจะแตกต่างกัน เป็นยังไงบ้างคะความแตกต่างระหว่างซึมเศร้าไบโพล่าแพนิค ถ้าเกิดเป็นโรคซึมเศร้าอะครับจะมีอาการซึมเศร้าเด่น เหมือนที่คุณหมอเล่าให้ฟัง ใช่ครับ ะ ผม
แต่ถ้าโรคอารมณ์สองขั้วอย่างที่บอกครับสิ่งที่จะเรียกว่าเป็นความผิดปกติด้านอารมณ์เนี่ยต้องคงอยู่กับเรานาน เพราะฉะนั้นอารมณ์สองขั้วไม่ได้แปลว่าเช้าวันนี้เศร้าแล้วก็เช่น เวลามาทำงานเศร้ากลับไปบ้านเนี่ยอารมณ์ดี อันนี้ไม่ใช่เรียกว่าโรคซึมเศร้าใช่ไหมครับอันนี้เรียกว่างานมันทำให้เศร้า นะครับ อย่าโทษโรค ใช่ครับ เช่นน้องๆไปโรงเรียนแล้วน้องๆไม่แฮปปี้แต่กลับจากพอถึงเวลาที่ เลิ เลิ ก ก เรี เรี ย ย น นปุ๊บแฮปปี้เลย อันนั้นคือขี้เกียจเรียน ใช่อันนั้นไม่ใช่โรคซึมเศร้าและอันนั้นก็ไม่ใช่ไบโพล่าด้วย นะครับถ้าจะเป็น bipolar disorder แปลว่าจะมีอารมณ์อีกขั้วหนึ่งที่เป็นอารมณ์ของความมีพลังที่เยอะเกินตะกี้ที่ผมบอกว่าถ้าเปรียบเสมือนโรคซึมเศร้าก็เหมือนกับแบตเตอรี่เราอ่อนกำลังหรือแบตกำลังจะหมดอีกขั้วหนึ่งคือขั้วที่แบตเตอรี่มากๆครับ overcharge แบตเตอรี่เยอะทำนู่นทำนี่ตลอดเวลาพูดเก่งพูดเร็วคิดเร็วเจ้าโปรเจกต์ไม่ยอมนอนอย่างเงี้ยเหมือนแบตมันเต็มอยู่ตลอดเวลาใจใหญ่ครับเจ้าโปรเจกต์คิดนู่นคิดนี่แจกจ่ายเงินใช้จ่ายสุรุ่ยสุร่ายกล้าหาเรื่องคนไปทั่วพลังมันเยอะนะครับอันนี้คือไบโพล่าอันนี้เรียกว่าภาวะแมเนียซึ่งตรงกันข้ามกับซึมเศร้าแล้วแมเนียต้องอยู่ติดต่อกันอย่างน้อย1 สัปดาห์ครับถ้าในวันเดียวกันท่านมีทั้งซึมเศร้าแล้วมีทั้งแมเนียด้วยอันนี้กลายเป็นอย่างอื่นครับ นี่เราฟังก็คือไบโพล่าก็เป็นอีกมุมหนึ่งที่เราเข้าใจเหมือนกันนะคะครับเพราะฉะนั้นเราจะพบว่าในสังคมที่ออกข่าวทีวีหลาย ๆ อย่างที่เราไม่เข้าใจพฤติกรรมของคนในคลิปหรือในไวรัลอาจจะเข้าข่ายว่าเป็นแมเนียก็ได้อีกอันนึงแพนิคก็พบเยอะเหมือนกันแพนิคจะเป็นเน้นเรื่องของอาการทางกายเป็นหลักครับครับเหมือนบางคนที่แบบว่าไม่สามารถอยู่ที่แคบได้ใช่ครับอันนั้นหมายถึงอันนี้จะเป็นโฟเบียก่อนโฟเบียคือโรคกลัวก่อนกลัวแล้วมีอาการแพนิคเมื่อไปเผชิญกับสถานการณ์ที่กลัวนั้นโอ้ค่อนข้างละเอียดอ่อนเหมือนกันเพราะฉะนั้นมีความซับซ้อนและมีความหลากหลายครับจิตแพทย์แล้วก็สุขภาพจิตใกล้ตัวเรามากกว่าที่คิดเยอะครับเพราะฉะนั้นการดูแลตัวเองในเบื้องต้นไม่ให้เกิดภาวะซึมเศร้าค่ะคุณหมอมียังไงบ้างอันดับแรกครับดูแลทางชีวภาพให้พร้อมก่อนครับสารอาหารครบถ้วนนะครับ ออกกำลังกายสม่ำเสมอดื่มน้ำเพียงพอแล้วก็พักผ่อนให้ดีนะครับพอทางชีวภาพพร้อมครับทางใจให้พร้อมครับมีวิธีการเตรียมใจในการรับมือกับการเปลี่ยนแปลงแล้วก็ความเครียดให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นสังคมให้พร้อมครับมีแหล่งช่วยเหลือไม่ว่าจะเป็นคนรอบข้างครอบครัวเพื่อนร่วมงานเพื่อนร่วมนักเรียนหรือว่าสายด่วนสุขภาพจิตหรือช่องทางตามระบบต่างๆที่รัฐจัดให้ครับครับวันนี้ทางด้านโรงพยาบาลสวนสรานอมเองครับเรามีช่องทางหรือว่ามีแนวทางในการช่วยเหลือผู้ป่วยยังไงบ้างครับอย่างนี้ครับบทบาทของโรงพยาบาลสวนสรานลมเราเป็นแม่ข่ายในการดูแลพื้นที่7จังหวัดภาคใต้ตอนบนอย่างไรก็ตามครับทุกโรงพยาบาลที่อยู่ใกล้ท่านเนี่ยสามารถที่จะดูแลท่านในมิติด้านจิตใจไปได้ด้วยกันอยู่แล้วแล้วหากมีความจำเป็นใดๆเนี่ยสามารถที่จะมารับบริการที่สวนสรานลมหรือรับการส่งตัวมาที่เราได้ครับไม่จำเป็นว่าต้องมาสวนสรานลมทีเดียวไปโรงพยาบาลจังหวัดของท่านก่อนครับแล้วก็เป็นเครือข่ายของเราอยู่แล้วใช่ครับตอนนี้ทุกจังหวัดมีจิตแพทย์ประจำอยู่แล้วครับแล้วนอกเหนือจากจิตแพทย์เราก็จะมีทีมสหวิชาชีพที่ช่วยดูแลจิตใจให้กับพวกเราได้แบบครบวงจรอยู่แล้วในแต่ละพื้นที่ครับก็ฝากไว้นะครับวันนี้รายการเล่นข่าวเช้าใต้นะครับต้องขอบคุณนายแพทย์ทิติพันธ์ธานีรัตน์ครับผู้อำนวยการโรงพยาบาลสวนสรานลมมาให้ข้อมูลดีๆครับขอบคุณครับปอขอบคุณค่ะรายการครับเอาก็ต้องดูแลตัวเองทั้งสุขภาพกายสุขภาพใจกันด้วยนะคุณผู้ชมวันนี้เวลาแมทลงแล้วค่ะเราทั้ง3คนพร้อมด้วยทีมงาน NBT ภาคใต้แล้วก็น้องๆจากโรงเรียนมอ.วิทยานุสรณ์สุราษฎร์ธานีต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ